วันนี้มาเจอหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เราไปออฟฟิศมาก็ได้มาดูงานของหนึ่งแล้วบ้านหลังนี้นี่คือเพิ่งเสร็จไม่นานนะเพิ่งเสร็จไม่นานครับก็พี่แก๊ปมาคนแรกแล้วนะผมว่าจริงปะเนี่ยใช่แต่จะตัดเสร็จคนแรกหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เรายังไงครับเนี่ยผมมันเป็นบ้านใหญ่เลยเนี่ยมีหลายหลังด้วยอ่ะใช่เข้าตรงนี้ครับเราต้องเข้ารั้วตรงนี้มาก่อนครับแต่พอเข้ามาถึงข้างในนี้ก็จะไม่มีรั้วสักหลังละเพราะว่าบ้านพวกเนี้ยเป็นเครือญาติกันหมดก็เหมือนเป็นครอบครัวกงสีบ้านที่เป็นแบบพี่น้องอยู่กันแล้วพอมีลูกก็คือก็ได้บ้านไปอีกหลังแบ่งทั้งหมดเนี่ยมี6 หลังในที่ดินแปลงใหญ่แปลงเดียวโอ้แต่บ้านอันนี้ที่หนึ่งสร้างนี่ก็คือโมเดิร์นโดดขึ้นมาเลยใช่ที่เหลือจะเป็นบ้านประมาณ20 ปีครับบ้านหลังคาจัวสมัยนู้นบ้าน2 ชั้นเลยก่อนหน้านี้ก็เป็นอย่างนี้หมดแหละก่อนหน้านี้บ้านที่ผมมาทำเนี่ยก็คือสภาพก็เป็นเหมือนอย่างนี้เลยครับจริงๆอันเนี้ยที่คุยกับหนึ่งก่อนอันนี้ก็คือมันเป็นบ้านรีโนเวทก็จริงแต่ว่ามันมีการเก็บบ้านเดิมไว้ด้วยนะใช่อันนี้เรายังไม่เห็นเลยนะว่าเก็บบ้านเดิมนี่คืออยู่ตรงไหนเก็บไว้100%เลย100%ด้วย100%โกหกกันแล้วล่ะหนึ่งมันอยู่ตรงไหนอยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลังใช่ไหมใช่ครับแล้วทีนี้พอตอนที่เขาเปลี่ยนแปลงทำไมหนึ่งถึงแนะนำเขาว่าให้เก็บบ้านเดิมทำไมแบบแล้วไอ้สิ่งที่อยู่ด้านหน้านี่มันคืออะไรทำไมมันถึงมาบังอยู่ตรงนี้ตะกี้ที่เล่าให้ฟังทั้งหมดเนาะเราอ่ะเป็นคนนอกที่เข้ามาอยู่ในที่ของเครือญาติเรานี้ไม่ได้ญาติอะไรกับเขาเลยนะเจ้าของบ้านจริงปะเนี่ยใช่ไม่ได้เป็นญาติไม่ได้อะไรก็แค่ว่าหนึ่งในเครือญาติเขาประกาศขายที่พอเจ้าของบ้านเขามาเจอที่เนี่ยเขาก็เพิ่งมาพบว่าที่เขาที่กำลังจะซื้อเนี่ยเป็นหนึ่งในที่ส่วนบุคคลเครือญาติแล้วตอนตัดสินใจซื้อก็ต้องยอมรับแล้วนะว่าการที่ทุกวันคุณต้องผ่านประตูนี้แล้วก็เจอคนอื่นที่จริงๆก็ไม่ใช่เครือญาติเราด้วยแล้วเราจะจัดการกันเป็นยังไงซึ่งหนึ่งจัดการยังไงฮะทีเนี้ยมิติเนี่ยสำคัญผมเลยคิดว่าอะไรก็ตามเราต้องอยู่อย่างให้ทุกคนเขารู้ครับว่าเรามาอย่างเคารพเขามาเป็นคนนอกที่เข้ามาอยู่กับเขาแล้วก็พยายามทำตัวให้กลมกลืนมันย้อนแย้งกันนิดนึงคือพอเราจะกลมกลืนเนี่ยแต่สุดท้ายเราก็ไม่ใช่คนในอยู่ดีในมุมผมเนี่ยมันต้องมีเรื่องทั้งความปลอดภัยความรู้สึกส่วนตัวด้วยอะไรคือที่ตรงกลางระหว่างนั้นอะไรเงี้ยนี่สำคัญบ้านอื่นเนี่ยเขาไม่มีรั้วเลยเห็นไหมฮะบ้านเราเนี่ยก็เป็นโจทย์สำคัญอีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าเราจะมีรั้วไม่ได้นะครับถ้าเรามีรั้วปุ๊บเนี่ยมันทำให้ทุกคนในครอบครัวเดิมเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นคนนอกแล้วก็พยายามสร้างพื้นที่อาณาเขตของเราอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าครอบครัวเนี่ยมาหาบ้านก็เพราะว่ากำลังจะสร้างครอบครัวก็คือกำลังจะมีน้องอะไรเงี้ยมีลูกด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยมันก็สำคัญเรื่องความเป็นส่วนตัวก็สำคัญครับเราจะทำยังไงให้เขายังได้บ้านที่มันดูเปิดไปทั้งหมดเพื่อให้ดูปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านแต่ยังได้ความ privacy นั้นนะครับอันนี้เดี๋ยวให้หนึ่งพาเข้าไปดูด้านในนิดนึงหลายคนน่าจะสงสัยเหมือนเราว่าเดี๋ยวนะตั้งแต่พูดมาเนี่ยบอกว่าเก็บบ้านเก่าไว้100%ครับยังไม่เห็นเลยเดี๋ยวเดินเข้ามาดูกันก่อนเลยนะนี่ใช่ไหมให้เห็นสเปซกันก่อนเลยนะครับพอเดินเข้ามาด้านในคือภายนอกมันดูทึบนะแต่เข้ามาภายในแล้วเราว่ามันคลายตัวออกโล่งหมดเลยงั้นหนึ่งชี้ให้ดูหน่อยดิว่าขอบเขตบ้านเดิมนี่มันคือแค่ไหนคือแค่นี้เลยป่ะใช่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะแนวนี้นะตามหลังคามาใช่ไหมหลังคาเดิมเนาะหลังคาเดิมหลังคากระเบื้องเลยรอนคู่แล้วก็สีขาวทั้งหมดเนี่ยครับแล้วก็จบไปนู่นเลยออกไปถึงยาวถึงโน่นเลยใช่ไหมแต่หลังคานี่เหมือนสุดแค่นี้ป่ะใช่แต่ว่านั่นแหละอันนี้แต่เนี่ยคือขอบเขตบ้านเดิมตรงฝั่งเลยประตูนี้ไปคือสิ่งที่เราต่อเติมไปครับโอเคพอเราดูจากข้างนอกเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมีแค่ก้อนสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยใช่กับบ้านเดิม3 ก้อนใช่แต่พอเข้ามามันเหมือนกับว่าแสดงว่าก้อนใหม่เหมือนเป็นตัว L อย่างนี้สิใช่แล้วของเดิมมาต่อกันกลายเป็นตัว U ประมาณนั้นก็ได้ครับแต่วิธีคิดเราเนี่ยคือเหมือนกับว่าที่เราบอกว่ามันเป็นการปิดกั้นข้างในกับข้างนอกเลยเนาะเราเลยเอา
คล้ายๆกับทำโรงจอดรถมาบังหน้าบ้านเดิมเนี่ยอันเนี้ยพวกผมเนี่ยจะพูดกันเล่นๆว่าเราไม่ได้รีโนเวทอะไรเลย เราทำโรงจอดรถ2 ชั้น แล้วก็มาบังบ้านเดิม แค่นั้นเลย ใช่ส่วนบ้านเดิมเก็บไว้100%ทีเนี้ยพอได้ก้อนหนึ่งข้างหน้าเนี่ยแล้วเราก็แค่ทำทางเชื่อมจากบ้านเดิมไปหาโรงจอดรถทีนี้ชั้น2โรงจอดรถมันเหลือเนาะเพราะว่าโรงจอดรถมันใช้ชั้นเดียวแล้วก็ทำอะไรดีก็เป็นห้องนอนก็ได้ห้องนอนใหญ่บนโรงจอดรถเลยเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จมันคือก้อนหนึ่งนี่แหละกับก้อนหนึ่งแล้วก็ทางเชื่อมกันสุดท้ายก็ออกมาคล้ายๆตัวยูตรงนี้ก็ได้เป็นคอร์ดที่มีแสงธรรมชาติมาตลอดเวลาครับโอเคเดี๋ยวให้หนึ่งพาเข้าไปดูด้านในบ้านต่อครับไปเชิญเลยครับพี่แก๊ปนี่สวนเล็กๆเมื่อกี้คือเดินจากขอดตรงนั้นมาก็นึกว่าจะเข้าประตูนั้นนะแต่จริงๆตรงนี้มันก็ตรงนี้มันคือเรียกว่าเป็นมุมยังไงดีมันก็อยู่ข้างหน้าบ้านเลยนะใช่ครับอันนี้จริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของในบ้านแต่ว่าเราออกแบบให้อยู่ตรงเนี้ยด้วยซึ่งจริงๆแล้วฟังก์ชันมันจะเป็นคล้ายๆกับศาลาบ้านไทยครับคือเหมือนที่แบบที่นั่งเล่นภายนอกแล้วก็ที่ไว้ต้อนรับคนเวลาใครเดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้ครับสมมติเราอยู่ข้างในเราก็แบบชวนเขาเข้ามานั่งคุยอะไรกันได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้าประตูบ้านคือฟังก์ชันมันคือศาลาไทยนี่แหละคือต้องบอกก่อนว่าจริงๆตรงนี้มันเป็นบานเลื่อนนะเนี่ยเดี๋ยวเลื่อนให้ดูใช่มันเป็นบานเลื่อน3 ตอนใช่ที่อธิบายว่าครับที่อธิบายว่าจริงๆแล้วมันเป็นพื้นที่ภายในก็ปิดหมดก็เป็นข้างใน100%แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ที่1ทำเป็นซังเคนซีทเป็นโซฟาตัวยูลงไปมันก็เหมือนเป็นเลเยอร์ของการพักผ่อนอีกมีหลายระดับนะฝั่งนั้นเองก็นั่งได้เหมือนกันไหมนั่งได้ก็นั่งอันนั้นก็นั่งชมสวนฝั่งนู้นตรงเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของ privacy เหมือนเดิมคือพอเราจะ connect ใช่ไหมครับมันก็ต้องมีศิลปะของการ connect นิดนึงเพราะว่า connect เวลา connect เมื่อไหร่มันก็คือเสีย privacy เมื่อนั้นนะครับแล้วก็อย่างสมมติมันพอเราเปิดอย่างนี้ไหมเรายังสามารถปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอกกรณีเรานั่งนี่แต่กรณีเรานั่งที่นั่งเล่นมันก็จะรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวของเราโดยที่ว่าแค่ทำให้มันเป็นหลุมลงไปพอมันทำเป็นหลุมลงไปเนี่ยคนที่อยู่ในเนี้ยก็จะรู้สึกเป็นอีกคนละเลเยอร์กับตรงนี้แหละมันจะเหมือนเป็น3ระดับอะไรเงี้ยแล้วพอมันเป็นหลุมเนี่ยเราว่าการที่คนหนึ่งอยู่ในหลุมกับคนหนึ่งนั่งตรงนี้ระดับมันพอดีกันนะใช่ถ้าไม่งั้นสูงไปมันก็นั่นแหละมันก็เชื่อมโยงกันยากหน่อยใช่อันนี้ก็จะพอดีขาพอดีเข่าทิ้งขาได้พอดีแล้วก็นั่งมองเนี่ยคุณพ่อของที่บ้านเขาจะมาทำสวนนี้ตลอดเวลาต้นพวกนี้เขาก็ลงเองกันหมดนะแบบปักชำเองตอนมาขนมาจากใต้ครับขนมาจากภาคใต้อันนี้ต้นอะไรฟอร์มน่ารักเลยนะเหมือนมันแบ่งใบเป็นชั้นเหมือนมีหมวกอยู่ข้างบนที่นะหูกระจงฮะหูกระจงแดงหูกระจงแดงก็จะไม่แผ่มากแล้วก็ตอนนี้คือปลูกได้พักนึงแล้วหลายเดือนแล้วมันก็ขึ้นไป2 ชั้นแล้วอีกแป๊บหนึ่งก็จะเป็น3 ชั้นก็จะเป็นไปตามความตั้งใจตั้งแต่แรกที่อยากให้ห้องนอนข้างบนนะครับได้เห็นลำต้นในส่วนของวัสดุบ้างดีกว่านะจริงๆตั้งแต่ภายนอกจุดที่มันโดดเด่นเลยของบ้านหลังนี้ก็คือการเลือกใช้วัสดุที่เนี่ยคือ texture มันคือหินขัดเลยนะใช่แล้วก็มันมีเส้นตั้งกับเส้นนอนที่ตัดกันใช่ครับไอ้แพทเทิร์นของเส้นตั้งเส้นนอนที่แบ่งเป็นช่องเนี่ยมาจากอะไรฮะแล้วก็ทำไมถึงเลือกใช้วัสดุนี้จริงๆพี่แก๊ปเห็นว่าเป็นหินขัดใช่ไหมฮะจริงๆมันไม่ใช่นะมันเป็นกระเบื้องแล้วก็ปริ้นลายหินขัดลงไปกระเบื้องลายหินขัดใช่ก็ทุกวันนี้วัสดุกระเบื้องมันก็ไปไกลแล้วไอ้ที่เราเห็นลายหินอะไรเงี้ยก็คือกระเบื้องปริ้นแล้วก็ไปเผาซึ่ง property มันจะแข็งแรงกว่าหินขัดเยอะเหมือนกันคือใช้กับภายนอกนี่สบายเลยใช้ภายนอกสบายครับแล้วก็ประเด็นก็จะเหลือแค่ว่าติดตั้งกระเบื้องยังไงให้มันแข็งแรงอยู่ในที่สูงประมาณนั้นคือที่พี่เคยเห็นก็โอเคภายในห้องน้ำอย่างเงี้ยมีห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นผนังหรืออย่างเคาน์เตอร์ท็อปเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะเคยเห็นก็เมื่อเราเห็นขัดอยู่แต่พอมาใช้ข้างนอกเนี่ยเราก็ไม่มันอาจจะแปลกตานิดนึงตรงที่ว่าเราใช้แผ่นใหญ่พิเศษ
ก็คือ60เมตร20นี่คือไซส์ใหญ่สุดที่เขามีใช่ก็ติดตั้งก็ไม่ง่าย60เมตร20ก็คือแผ่นใหญ่ทำให้รอยต่อมันน้อยครับทีนี้เรื่องลายเนาะที่พี่แกถามคือว่าแพทเทิร์นของมันเนี่ยมันอย่างเงี้ยมันต้องเริ่มจากว่าเราชอบในวัสดุหินขัดจริงๆมันเป็นความประทับใจแรกตอนที่เข้ามาทำบ้านหลังเนี้ยคือบ้านหลังนี้มันคือบ้านประมาณ 20-30 ปีใช่ไหมครับก็คือบ้านยุคนั้นเลยยุค70อะไรเงี้ยฮะก็คือสมัยนั้นวัสดุก็มีไม่มากสิ่งที่ชาวบ้านก่อสร้างกันที่ทำได้กันง่ายๆเลยแล้วก็แข็งแรงก็คือหินขัดครับหินขัดเนี่ยมันทำในที่ช่างที่ไหนก็ทำได้ซึ่งมันใช้กันมานานมากแล้วมันจะมีอารมณ์แบบวินเทจนิดๆอะไรเราก็เลยมองว่าเราจะมีโอกาสได้มารีโนเวทบ้านหลังนี้ยังไงเราก็จะเก็บหินขัดเนี่ยเป็นวัสดุหลักของบ้านหลังนี้ประเด็นก็คือว่าเวลาเราใช้ภายในมันก็โอเคภายในเนี่ยหินขัดคุณสมบัติสำคัญของมันอีกอย่างคือมันเป็นวัสดุที่ไม่มีรอยต่อก็คือขัดไปได้ทั้งหมดเลยไม่มีรอยต่อคนก็เลยชอบไปใช้ในห้องน้ำบ้างแหละมันสะอาดเนี่ยรอยต่อมันก็คือต้องทำให้แบบมีคราบมีเชื้อราอะไรบ้างประเด็นก็คือพอไปใช้กับผนังมันช่างเขาทำกันไม่ได้นะมันยากมากๆช่างสมัยนี้ยากมากคือมันต้องไปขัดบนผนังอะไรเงี้ยอาจจะอยู่ในระนาบที่ทำงานยากหน่อยแล้วก็อาจจะไม่เรียบทีนี้วิธีที่เรามองก็คือว่าเราเชื่อในวัสดุสมัยใหม่อยู่แล้วถ้าเห็นก็คือเราใช้วัสดุที่มันเป็นนวัตกรรมอยู่ตลอดก็มันก็มีกระเบื้องนี่แหละกระเบื้องลายหินขัดซึ่งพอมาเทียบสีเนี่ยมันค่อนข้างจะใกล้เคียงแล้วก็ไปเลือกรุ่นเลือกยี่ห้ออะไรที่มันใกล้เคียงกับของธรรมชาติที่สุดแล้วก็เอามาใช้โจทย์ก็คือเราต้องการใช้แผ่นใหญ่เพราะว่ารอยต่อจะได้น้อยประเด็นก็คือพอเราใช้กระเบื้องปุ๊บเนี่ยมันขัดแย้งกับเรื่องการใช้หินขัดนิดนึงคือหินขัดลักษณะสำคัญคือไม่มีรอยต่อแต่กระเบื้องสิ่งที่มันต้องมีคือรอยต่อ เพราะมันเป็นแผ่นฮะเราก็มองว่าความงามของมันเนี่ยมันมีในตัวของมันเองทั้งสองอย่างเราไม่ได้จะบอกว่ากระเบื้องมันเป็นวัสดุปลอมกระเบื้องเนี่ยจริงๆก็เป็นวัสดุแท้จริงของมันในยุคสมัยนี้อะไรเงี้ยช่วงเนี่ยผมจะงานหลังๆเนี่ยผมก็จะเล่นกับเรื่องนี้บ่อยมากผมเชื่อว่าในฐานะสถาปนิกเนี่ยเราต้องรู้จักใช้วัสดุและต้องรู้จักมองประโยชน์ใช้สอยและความงามในสิ่งที่มันเป็นเราไม่ต้องพยายามให้มันเป็นอย่างอื่นเพราะฉะนั้นกระเบื้องลายหินขัดมันไม่ใช่หินขัดปลอมสำหรับผมบัญญัติที่ผมเขียนก็คือว่ามันเป็น original fake มันเป็นของปลอมที่มันเป็นของจริงในทุกวันนี้แล้วอะไรเงี้ยเราแค่หาความงามของมันให้เจอทีนี้ความงามของกระเบื้องสำหรับเราก็คือรอยต่อครับไอตัวที่พี่แก๊ปเห็นข้างนอกทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยเป็นการใช้วัสดุที่เป็นกระเบื้องลายหินขัดที่ทำรอยต่อให้สวยงามความงามของมันเป็นอีกอย่างนึงคือความเป็นโมดูลคือความเรียบร้อยคือทุกอย่างมันจะอยู่ในสัดส่วนของมันที่เป็นสัดส่วนที่มันลงตัวอยู่แล้ว60เมตร20 1:2เลยมันสวยงามอยู่แล้วครับก็ทีนี้แต่เราอยากให้มันน่าสนใจขึ้นกับการใช้รอยต่อให้มันเหมาะสมกับขนาดที่เราต้องก่อสร้างประเด็นก็คือว่าสแปนเสาโครงสร้างเดิมครับมันประมาณ10 เมตรก็คือบ้านเก่า10 เมตรเวลาเราทำบ้านนั่นเป็นปัญหาหลักด้วยที่ทำให้เราต้องต่อเติมมันทำให้บ้านมันใหญ่ไม่ได้เลยคือจะขยายกว้างก็ติดเสาเพราะฉะนั้นโครงสร้างใหม่มันต้องกว้างขึ้นอยู่แล้วแต่เราจะไปยึดที่4 เมตรไม่ได้เวลาเราออกแบบใหม่เนี่ยเรามักจะทำให้ช่วงเสามันลงตัวกับวัสดุอันนี้เป็นเทคนิคของสถาปนิกอยู่แล้วก็คือที่หารกระเบื้องลงตัวหาร60ลงตัวแต่ว่ายังไงดีเราต้องให้หารลงตัวแล้วต้องแมทช์กับบ้านเก่าด้วยและยังต้องแมทช์กับความต้องการขนาดของตัวเจ้าของบ้านด้วยครับขนาดห้องที่เป็นกว้างพอเราก็เลยใช้วิธีว่าขยับโมดูลให้มันกลายเป็นโมดูลใหญ่แล้วมีโมดูลย่อยก็คือมี60เมตร20แล้วก็มี10อยู่อีกโมดูลหนึ่งซึ่งโมดูล10เนี่ยมันจะไว้ทดทุกอย่างที่มันเกิดเศษขึ้นมาพี่แก๊ปก็เลยจะเห็นเป็นแพทเทิร์นที่มันแบบมีใหญ่แล้วก็มีเล็กแล้วก็มีใหญ่แล้วก็มีเล็กซึ่งจริงมันเกิดจากการพยายามทำให้รอยจบทุกอย่างมันลงตัวแล้วก็เกิดเป็นโมดูลที่ดูพิเศษกว่ากระเบื้อง60เอามาวางต่อๆกันแล้วก็เล่นที่ความกว้างของเส้นอีกทีหนึ่งแล้วเส้นไหนเราจะเน้นแล้วก็ให้รอยต่อมันกว้างหน่อยประมาณ10 มิลนะฮะแล้วเส้นไหนที่เป็นที่เราอยากให้มันดูเป็นดีเทลก็เป็นอยู่แค่2 มิล
คือส่วนมากเส้นตั้งอาจจะเป็นเส้นหนา ใช่ เส้น ครับ บางเป็นเส้นบาง ก็เล่นกับสีอีกทีหนึ่งคือปกติวิธีคิดของช่างก็คือว่ากระเบื้องสีอะไรก็ใช้สียาแนวให้ดูใกล้เคียงกัน มันจะได้กลืนกันไหม ซึ่งผมว่าไม่ใช่ วิธีคิดนั้นก็ไม่ใช่ เพราะว่าความงามของมันคือรอยต่อคือเราอยากให้รอยต่อมันเด่นขึ้นมาเลยแหละ ใช่ก็มันสวยงามที่มันรอยต่อวัสดุทุกอย่างมันสวยงามที่มันรอยต่อ คือทำไมจะต้องไปซ่อนมันนะ ใช่ใช่ใช่ซ่อนมันก็เหมือนกับพยายามทำให้มันกลายเป็นหินขัดเข้าไปใหญ่ก็มันไม่ใช่หินขัดครับเพราะฉะนั้นข้างนอกเราก็ใช้ยาแนวสีเข้มไปเลย แต่พอมาถึงข้างในเดี๋ยวพอไปดูเนี่ยเราก็จะใช้ยาแนวสีที่มันละมุนหน่อยก็สีที่มันกลืนหน่อยนี่แอบเห็นบ้างแล้ว ใช่ ดูเป็นเทาอ่อนลงมาหน่อยนะครับมุมตรงนี้ที่เป็น living ครับแล้วพอเข้ามาตรงนี้นี่จะเห็นลึกเข้าไปแล้วนะฮะตรงนี้ก็คือมีลักษณะเป็นเหมือนเป็น dining โต๊ะกินข้าว คือให้กินลักษณะแบบนี้เลยเหมือนร้านกาแฟอย่างนี้นะใช่ใช่ครับแล้วก็พอเข้าไปลึกนั่นอันนั้นเป็นโต๊ะกินข้าวจริงจังแล้วใช่อีกจุดหนึ่งที่จริงๆมีคุยกันหนึ่งไว้แล้วก็หนึ่งค่อนข้างบอกว่าตรงนี้เป็นจุดที่อยากจะพูดถึงใช่ใช่ตรงนี้มันเรามองเผินๆเราก็เห็นมันเป็นส่วนของทีวีนะแต่ด้านบนเนี่ยถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นว่าเฮ้ยมันมีช่องแสงอยู่ใช่อันนั้นด้านบนมันเป็น glass block หรือเป็นอะไรไหมคะเป็น glass block ครับแล้วทำไมมันถึงเกิดการนำแสงเข้ามาบริเวณตรงนี้ก็กลับไปเข้าไปที่เรื่องรั้วตั้งแต่แรกเนาะครับเราสร้างอาคารนี้เพื่อที่ว่าจะให้ทำหน้าที่เป็นคล้ายๆรั้วของบ้านโดยที่ว่าไม่ได้ต้องมีรั้วจริงๆครับซึ่งมันคล้ายๆกับว่าทำก้อนหนึ่งมาบังซะเลยสร้าง privacy ให้คนที่อยู่ข้างในก้อนอาคารที่พี่แก๊ปเห็นเรียบๆเนี่ยมันก็เลยดูแบบมีเหลื่อมกันหน่อยด้านหนึ่งเหลื่อมกันนิดนึงด้านหนึ่งเหลื่อมกันนิดนึงซึ่งช่องเหลื่อมทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ให้เปิดช่องแสงเข้ามานี่แหละประโยชน์ที่มันได้คือว่าเวลาได้ดูทีวีตรงนี้ครับมันก็จะโอเคมันก็จะเห็นแสงธรรมชาติซึ่งเป็นสิ่งที่เรามองว่ามันเติมเต็มความเป็นบ้านให้มันมีชีวิตขึ้นทั้งสวนเองทั้งลมที่เรากำลังได้รับไปตรงนี้แล้วก็แสงธรรมชาติมองไปตรงนั้นก็เป็นแสงจริงตรงนี้เป็นแสงที่แบบเป็น indirect light ที่ว่าให้เข้ามาวันนี้เราอยู่นี้นี่ไม่ได้เปิดไม่กี่ดวงแต่จริงๆแล้วไม่เปิดไฟแล้วก็อยู่ได้ใช่ในตอนกลางวันจริงๆเจ๋งนะคือพอเมื่อกี้บอกว่าเป็น indirect light คือถ้าปกติก็คงต้องไปซ่อนไฟไว้ด้านบนนะใช่อันนี้คือเหมือนเป็นไฟธรรมชาติที่มันซ่อนพระอาทิตย์ซ่อนพระอาทิตย์ไว้ของตัวเองไว้ครับแล้วก็ถ้ามองจากด้านหน้าจะไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันเหมือนต้องบินโดรนขึ้นไปก็จะเห็นว่ามันมีช่องอยู่แล้วก็แสงลงมามันก็ได้รูปลักษณ์ที่เรียบง่ายด้วยนะคือพอเป็นหินขัดทั้งหมดสีขาวทั้งหมดรูปลักษณ์มันก็แบบเรียบกริบเลยที่แท้ก็มีช่องแสงอยู่ตรงนี้โอเคฮะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูส่วนด้านในกันต่อครับได้ไปตรงนี้เห็นสวนเลยเป็นบาร์แล้วออกแบบให้แบบนั่งดูสวนที่คุณพ่อเขาปลูกฝั่งนี้ก็เห็นสวนตรงกลางถ้าพี่แก๊ปจำได้เนี่ยมันคือตรงที่เราไปคุยกันนะแกมันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างบ้านสองหลังบ้านสีขาวทางขวาบ้านหินขัดทางซ้ายเรากำลังอยู่ตรงทางเชื่อมนั่นจริงๆก็ตั้งใจทำให้มันต่างกันเลยใช่ไหมของใหม่หินขัดของเก่าเป็นสีขาวใช่ครับอันนี้เหมือนเป็น transition ที่เราเชื่อมระหว่างใหม่กับเก่าอยู่ใช่ทำไมบ้านหลังนี้มันถึงมีการเล่นระดับเนี่ยพอเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บเห็นว่ามีบันไดลงไปอีกแล้วมันเป็นเรื่องของข้อจำกัดเดิมของบ้านไหมหรือว่าเราตั้งใจออกแบบให้มันดูมีมิติแบบนี้คือเนี่ยบ้านสมัยนู้นเขาก็ทำระดับไว้เท่านี้แล้วก็จริงๆตรงที่เราอยู่เนี่ยก็เป็นส่วนของบ้านเก่านะแต่ทีเนี้ยบ้านเก่ามันรีโนเวทมาแล้วรอบนึงต่อเติมมาแล้วรอบนึงครับอันนี้คือบ้านแรกสุดเลยเดิมทีนี้เวลาเขาต่อเติมก็ธรรมชาติยกพื้นกลัวน้ำครับกลัวน้ำท่วมเขาก็ยกขึ้นมาซึ่งตรงเนี้ยหลังคามันเลยเป็นหลังคาต่ำแล้วตรงเนี้ยก็เลยขยับขึ้นมามันก็ก่อนหน้าเนี่ยตรงนี้ก็มีหลังคาเป็นชั้นเดียวซึ่งเราก็เห็นปัญหาว่าพอเขาเล่นระดับแบบยกสูงขึ้นพัฒนีน้ำแล้วตรงนี้เป็นบ้านชั้นเดียวตรงนี้ก็เลยเตี้ยครับก็เลยเตี้ยกว่าปกติพอเรามาต่อเติมใหม่เราก็เลย
เอาหลังคาออก อ๋อ แล้วก็เอาย้ายหลังคาไปข้างบนแทน อืม ครับก็เลยได้เป็นดับเบิลไฮเข้ามา ครับ เฉย แล้วอย่างด้านบนนี่การทำลักษณะของโครงที่เป็นเหมือนแบบทรัสอันนี้คือตกแต่งหรือโครงสร้างหรือยังไงฮะ ๆก็วันที่เราเข้ามาจริงๆอันนี้ตอนแรกไม่ได้มีนะแต่ว่าวันที่เข้ามาเริ่มรื้อถอนนะครับพอเราไปดูในบ้านเก่าชั้น2เนี่ย อ่า แล้วเราเห็นโครงสร้างเดิมเป็นโครงสร้างไม้ แล้วเป็นไม้เก่าเลยแล้วเขาก็ใช้โครงสร้างแบบอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็น อยู่ฝั่งนู้นเราก็เลยมาดูปุ๊บเนี่ยคิดว่ายังไงอ่ะเราจะเก็บโครงสร้างไว้แน่ๆครับเพื่อให้หลังคามันได้สูงโปร่งด้วย แล้วก็คิดซะว่าโชว์โครงสร้างไม้เลย อ่า ครับอันนั้นคือของเก่า ทีนี้พอเรามาทำของใหม่ตรงเนี้ย เราก็เลยทำให้มันต่อเนื่องกันมา แล้วก็เวลาเราอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะได้รู้สึกถึงความรู้สึกจิตวิญญาณของบ้านเดิม ตอนที่มันเปิดรื้อออกมาทำให้บ้านที่ดูเรียบโมเดิร์นมันก็มีเสน่ห์ขึ้นมาเนาะครับ เอ๊ะพอดูแบบละเอียดจริง ๆ ตรงนั้นถี่กว่านะ ใช่ ตัวนี้ห่างกว่านิดนึงนะครับ ใช่ใช่ใช่ แสดงว่าอันนี้เห็นชัดเลยว่าอันนี้ใหม่ละ ใหม่ของใหม่ อันเก่าก็คือถี่กว่าหน่อย ของใหม่ก็ทำเท่าที่จำเป็น อ่า ของเก่าก็เอาของเดิมที่มันมีอยู่แล้วอะไรเงี้ย อ่า ครับ พอลงสเต็ปมาตรงนี้ก็จะเจอกับอันนี้เป็นประตูทางเข้าหลักเลยนะ ใช่ครับ ฮะแต่ ที่เราไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้า แล้วก็เดินมาตรงนี้ก็อันนี้เป็นบันไดขึ้นไปชั้น2แล้ว ฮะ แล้วก็เลยมาตรงนี้ก็เป็นส่วนของครัวฮะ ใช่ บันไดนี่มันคือตำแหน่งเดิมของบ้านเก่าเลยไหม ใช่ตำแหน่งเดิมทุกอย่าง อ่า เพราะบ้านเก่าบันไดอยู่นี่ห้องน้ำอยู่นี่ อืม ครับไม่มีการย้ายอะไรมาก อืม ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมหมด แล้วก็ทำฟินิชชิ่งเปลี่ยนวัสดุทำตู้เพิ่ม ฮะ แค่นั้นเองครับ ในส่วนของการดีไซน์บันไดนี่คือโอเคเปลี่ยนจากอันของเดิมก็คงจะเป็นแบบ บันไดไม้ อะไรอย่าง ไม้ เงี้ย จริงนะฮะ อ่า ไม้จริงไม้เนื้อแข็งโครงสร้างไม้ ก็เลยเปลี่ยนเป็นโครงสร้างเหล็ก แล้วก็บ้านนี้ยังไงก็เน้นความโปร่งและความต่อเนื่องเพราะว่าอย่างที่พี่แก๊ปยืนเนี่ยก็คือหลังคาเป็นของสมัยนู้นน่ะฝ้านะฮะก็คือก็จะรู้สึกเตี้ยนิดนึง อืม เพราะฉะนั้นวิธีการทำให้รู้สึกว่าส่วนครัวเคาน์เตอร์ แล้วก็ต่อเนื่องไปด้านนี้อีกเนี่ย อืม ก็มีทางเดียวคือทำบันไดให้มันดูโปร่งที่สุด อืม ครับเราก็เลยใช้บันไดกระจก อ่า มองตัวนี้ก็จะมองต่อเนื่องไปได้ เวลาทำครัวก็จะเห็นลูกๆทำอะไรอยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ส่วนของขั้น คือดูโดยรวมมาดูเหมือนเป็นก้อนไม้หนักๆเลยนะ อ่า แต่ข้างในก็น่าจะกลวง โครงสร้าง ใช่ไหม เหล็กครับโครงสร้างเหล็กแล้วก็เอา โครงสร้างเหล็กเลย แผ่นไม้เนี่ยมาประกบกัน ครับ ให้มันได้ลุกอย่างที่ โอเคครับทีนี้ในส่วนของครัวล่ะตัวเคาน์เตอร์ท็อปด้านบนก็เห็นขาด หินขัด ซึ่งก็อย่างที่บอกหินขัดเนี่ยมันสารพัดประโยชน์จริงๆ อืม ที่ผมชอบนะคือ ฮะ มันอย่างเรื่องวิธีการทำเคาน์เตอร์ครัว ถ้าเราไปมองถึงวัสดุสมัยนี้ก็จะเป็นหินจริง หินเทียมบ้างแหละอะไรเงี้ยแต่ที่แท้แล้วหินขัดมันทำในที่เลย อ๋อ แล้วก็ช่างชาวบ้านก็ทำได้ครับไม่มีรอยต่อ แล้วก็แข็งแรงทำความสะอาดง่าย ฮะ ไอ้พวกคราบเชื้อแบคทีเรียอะไรพอมันเคลือบเสร็จก็คือใช้งานเป็นครัวได้ 100%แล้วพอเราใช้วัสดุไปทั้งหลังเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าหินขัดนี่ก็เลยเป็นเหมาะสมกับการออกแบบทั้งหมด แล้วก็เรียบง่าย แล้วก็กลมกลืนไปทั้งหมดครับ คือก็จะเห็นขัดในหลายๆส่วนของบ้านเลยแหละ ทุกส่วนเลย ทุก เคา ส่ว น์ น เตอร์ห้องน้ำก็ด้วย อ๋อ ทุกที่คือใช้หินขัดหมด ห้องน้ำก็ด้วย อืม ผนังห้องน้ำด้วย ก็ตามชื่อบ้านเลย Terrazzo House เลย ใช่ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนนิดนึงตรงนี้จุดที่น่าสนใจคือ ครับ ช่องแสงใหญ่เลยนะ แล้วก็พอมองไปเนี่ยเฮ้ยมันดูมีความแบบว่าสวยงามของก้อนแมสต่างๆ อย่างการออกแบบตรงนี้เนี่ยเราตั้งใจจะให้คนเขาเห็นอะไรบ้างฮะ ก็สังเกตว่าพอเราเดินขึ้นมาเนี่ยมันก็เราก็วางช่องแสงไว้ขนาดใหญ่ แล้วเป็นกระจกฟิกซ์กระจกฟิกซ์เนี่ยก็คือขนาดใหญ่เลยนะกระจกฟิกซ์ข้อดีก็คือมันไม่มีเส้นรอยต่ออะไรเลยซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าขึ้นมาถึงแล้วมันเห็นธรรมชาติเห็นพื้นที่ภายนอกเหมือนเป็นกระจกบานโล่งเปิดครับทีเนี้ยสังเกตว่าวิธีเราออกแบบทั้งหมดเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีระยะมองอาคารเราจะไม่ค่อยรู้หรอกว่าบ้านมันเป็นหน้าตาอะไรยังไงแล้วก็ความรู้สึกของทั้งบ้านเก่าและบ้านใหม่ที่คุยกันแต่แรกอ่ะมันต้องเข้ามาอยู่ในที่ที่เหมาะสมพอดีเท่านั้นมันถึงจะเห็นเหมือนที่เราเดินเข้ามาในคอร์ดเราถึงจะเห็นว่าเฮ้ยนี่บ้านใหม่เนี่ยบ้านเก่า
ตรงเนี้ยเป็นจุดที่เดียวนะครับที่ทำให้เห็นรูปลักษณ์ของบ้านใหม่ที่เราออกแบบขึ้นมา อย่างจากมุมนี้มองไปตรงนั้นเราว่าก็สวยนะแต่ในขณะเดียวกันตรงนั้นซึ่งเป็นห้องนอนใช่ไหมครับมองมาตรงนี้ก็น่าสวยเหมือนกันนะก็จะได้เห็นบ้านเก่ามันเหมือนเป็นวิธีคิดแบบว่าจะมีจุดที่เราทำให้เจ้าของบ้านได้ appreciate กับบ้านใหม่แล้วพอเดินขึ้นไปตรงนั้นก็จะมีจุดที่ทำให้เขาได้ appreciate กับบ้านเก่าโอ้โหครับเป็นการมองย้อนไปย้อนมานะใช่อยู่บ้านเก่ามองเห็นบ้านใหม่ครับพออยู่บ้านใหม่มองเห็นบ้านเก่าดีเลยฮะเดี๋ยวขึ้นไปดูลองไปดูจากมุมนู้นนะจากห้องนอนกันครับขึ้นมาอยู่บนชั้น2แล้วนะหนึ่งใช่แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปคุยในห้องนอนนะเดี๋ยวก็คือกล้องอยู่ในห้องนอนแต่ว่าตัวเราอยู่ข้างนอกครับเพราะมุมนี้สวยดีอ่ะใช่แล้วก็มันเป็นมุมที่หนึ่งบอกว่ามันเห็นบ้านเก่าบ้านใหม่นะครับเหมือนการสรุปภาพรวมต่างๆอะไรแบบนี้แปลนชั้น2เนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะเอาทั้งอาคารใหม่และของเดิมเลยนะก็ตรงเนี้ยเห็นชัดเนาะนี่บ้านเก่าที่เราเก็บไว้100%นี่คือบ้านใหม่นี่บ้านเก่านี่บ้านใหม่บ้านใหม่เนี่ยจริงๆสุดท้ายแล้วก็คือเหมือนทำแค่โรงรถแล้วก็ข้างบนโรงรถอ่ะใช้ประโยชน์ได้เป็นห้องนอนแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นตัวบ้านใหม่จะว่าไปมันคือโรงรถชั้นล่างและห้องนอนข้างบนซึ่งครับห้องนอนก็เป็นliving มีห้องนอนแล้วก็มี walk-in closet แล้วก็มีห้องน้ำชั้น2มีแค่นี้เลยครับแต่ว่าห้องนอนเนี่ยถือว่ากว้างเลยแล้วก็ลักษณะการออกแบบก็คือจะเป็นโถงยาวๆนะครับใช่แล้วก็ค่อยแตกออกไปสู่ส่วนพักผ่อนแตกไปสู่walk-in closet แล้วก็ส่วนห้องนอนห้องน้ำครับเห็นมีการทำบิวอินแบบยาวเลยนะเหมือนเกือบจะตลอดแนวส่วนหนึ่งเลยนะตลอดทั้งแนวตั้งแต่ทางเดินไปยาวไปจนถึงส่วนห้องน้ำเลยครับก็เป็นเทคนิคที่ทำให้เราอยู่บ้านมินิมอลบ้านเรียบๆแบบเนี้ยได้เรียบร้อยจริงๆมันยากนะคือเทคนิคคือยังไงต้องตู้เก็บของแบบเหลือใช้ไปเลยฮะอะไรรกเนี่ยยังไม่ต้องคิดเอาเก็บเข้าไปก่อนเก็บเข้าไปก่อนเพราะว่าการคิดกับการจัดการนี้มันใช้เวลาจนทำให้บางทีเราก็ไม่ได้จัดสักทีครับเพราะฉะนั้นตู้เก็บของเนี่ยคือหัวใจหลักเลยบ้านแบบนี้นะแล้วก็ส่วนของห้องน้ำเองอย่างที่บอกว่าเคาน์เตอร์กับส่วนของผนังภายในโอ้ก็เป็นหินขัดหมดเลยครับก็ผนังภายในห้องน้ำเนี่ยก็หินขัดนี่ตอบโจทย์อยู่แล้วคือไม่ต้องไปใช้กระเบื้องเพราะกระเบื้องอย่างที่บอกกระเบื้องก็มีรอยต่อของกระเบื้องเยอะในเชิงที่เราจะใช้อาคารภายนอกรอยต่อนั้นสวยงามเพราะมันก็มันไม่ได้ต้องป้องกันแบคทีเรียอะไรแล้วมันก็อยู่ภายนอกอยู่แล้วพอกลับไปใช้ห้องน้ำก็เราก็ต้องการความแบบเรียบต่อเนื่องกันทั้งแผ่นก็กลับไปใช้หินขัดจริงๆอีกทีนึงอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะถามก็คือเรื่องของมุมตรงนี้ที่เราเห็นการเจาะช่องเปิดนะเพื่อที่ทำให้มองจากตรงนี้ไปเห็นตรงนั้นจากตรงนั้นมาเห็นตรงนี้มันมีวิธีการคิดในเรื่องของการเจาะช่องยังไงเรื่องของการมองเห็นเรื่องของแสงธรรมชาติแปลนมันดูเป็นสี่เหลี่ยมเนาะแต่ว่าสี่เหลี่ยมทึบตันเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเอาแสงธรรมชาติขโมยแสงธรรมชาติเข้ามาใช้ได้เลยตะกี้ที่บอกว่ามีห้องนอนมีห้องลิฟวิ่งมีห้องแต่งตัวห้องน้ำ4ห้องเนี่ยมันต้องการธรรมชาติต้องการแสงเนี่ยคนละอย่างต้องการระบายอากาศคนละอย่างธรรมชาติของมันเนาะห้องนอนเนี่ยก็ถูกอยู่ในที่อยู่ทางซ้ายเลยที่ไม่ต้องยุ่งกับใครมันก็เลยทำให้รู้สึก privacy แล้วก็เสียงมันก็เงียบแล้วแสงเราก็คอนโทรลได้ห้อง walk-in closet ก็อยู่ด้านขวาที่ไม่ต้องมีช่องแสงอะไรเลยแต่ประเด็นคือห้องน้ำนี่แหละห้องน้ำมันต้องระบายอากาศครับเพราะฉะนั้นการคว้านที่เรายืนอยู่เนี่ยมาหน่อยก็เลยทำให้ห้องน้ำได้มีช่องหน้าต่างได้ระบายอากาศแล้วก็ทำให้ห้องลิฟวิ่งตรงเนี้ยทำให้มีแสงธรรมชาติเข้าไปด้วยคือมันไม่ใช่ว่าออกแบบเป็นกล่องทึบๆขนาดนั้นมันต้องคว้านเข้าไปหน่อยให้ทั้งลมทั้งแสงเข้าแล้วทำให้คนอยู่สบายขึ้นครับซึ่งพอดูดีๆก็คือแสงเนี่ยมันเข้าไปช่วยทำให้ตรงโถงทางเดินเนี่ยสว่างไปเลยนะทีนี้ที่เราได้มาอย่างที่คราวนี้ตะกี้มันเป็นเรื่องฟังก์ชันแท้ๆแล้วแต่เป็นเรื่องความรู้สึกเรื่องของจิตวิญญาณการอยู่อาศัยก็คือว่าเมื่อเราอยู่ตรงนี้เราจะสามารถได้ยืนนี่ก็กระจกบานใหญ่เหมือนกันนี่ก็บานใหญ่เลยนะนี่เราก็ยอมใช้กระจกฟิกซ์บานใหญ่โอเวอร์ไซส์มากนะฮะตรงนี้ไม่มีรอยต่อเลยนะครับยาวตรงนี้เลยใช่เพื่อที่จะได้
มองไปแล้วก็เห็นบ้านเก่า อ่า แล้วก็จะเห็นคนเดินขึ้นไปขึ้นลงไปมากับตัวบ้านเก่าตรงเนี้ย ครับ เหมือนที่ผมบอกว่าตะเกียบเมื่อเรายืนอยู่นั้นนะครับเราจะเห็นบ้านใหม่ทั้งหลังแต่พอเรายืนอยู่ที่บ้านใหม่เราก็จะเห็นบ้านเก่า ก็ถือว่าไอ้เรื่องมุมมองการเห็นตรงนี้เนี่ยมันสร้างความรู้สึกในการที่จะย้อนกลับไปสู่อดีตดีนะครับ ผมคิดว่าบ้านเนี่ยมันมากกว่าฟังก์ชันอยู่ตลอดอยู่แล้ว คนชอบถามหาการใช้งานเป็นที่หนึ่งแต่จริงๆแล้วสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกแล้วก็เป็นเรื่องของศิลปะอยู่ระดับหนึ่งบ้านควรจะมีความหมายมากกว่านั้น ครับ ควรจะมีอะไรที่ทำให้เราระลึกถึงสิ่งบางอย่างบางที่บางเวลาเราก็มีประสบการณ์มีอดีตกับมันอะไรเงี้ยบ้านมันน่าจะมีสิ่งพวกนั้นด้วยครับมุมตรงนี้ก็สวยเลยนะหนึ่ง ก็เป็นมุมเดียวที่จะได้เห็นด้านเนี่ยทั้งหมดได้เห็นสวนรอต้นไม้โตขึ้นมาถึงชั้นเนี่ยน่าจะแบบเป็นไปตามที่เราคิดไว้ครับ ตรงนี้ก็จอดท้องแสงข้างล่างข้างบนอย่างนี้เลยนะใช่คือจริงๆแล้วการที่มันจะรีโนเวทเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการเก็บของเดิมใช่กับการสร้างใหม่ใช่ใช่ครับทีนี้อะไรที่มันเป็นตัวที่หนึ่งเอามาใช้ในการคิดแล้วก็คือโอเคสถาปนิกคิดอย่างหนึ่งเจ้าของก็คิดอย่างหนึ่งบางอย่างอาจจะตรงกันแต่บางอย่างมันอาจจะไม่เหมือนกันเลยอะอะไรที่หนึ่งให้ความสำคัญว่าแบบเนี่ยสิ่งเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องทิ้งหรือเราต้องเก็บครับคือโปรเจกต์กลุ่มพวกนี้มันเรียก renovation ครับโปรเจกต์ renovation เนี่ยก็คือการปรับปรุงให้มันดีขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เป็นคีย์หลักที่พวกเราต้องทำมันไม่พ้นของเรื่อง context บริบทที่มันมีอยู่แล้วแล้วมันก็ถัดไปก็เป็นเงื่อนไขต่างๆซึ่งมันสนุกตรงที่ว่าทุกโปรเจกต์จะมีเงื่อนไขแบบคนละอันกันไปเลยครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขเป็นคนละอย่างคำตอบมันจะเป็นคนละอย่างวิธีคิดของเงื่อนไขของบริบทของพื้นที่นั้นๆนะครับมันเป็นโจทย์ที่หลายครั้งมันก็มีมิติที่ซับซ้อนแบบที่เราต้องมาเจอเราถึงจะเห็นอย่างตะกี้ที่บอกว่ามาถึงที่ดินถึงเพิ่งรู้ว่าเป็นที่ดินที่อยู่ในที่คนอื่นหรือข้อที่2คือระหว่างที่เรากำลังเปิดฝ้าเราถึงเพิ่งรู้ว่าโครงสร้างข้างในเป็นโครงสร้างไม้จริงแล้วก็สวยด้วยคือมันเป็นการเล่นกับเงื่อนไขอันที่2นะฮะคือเรื่องของฟังก์ชันที่ต้องการของลูกค้าของเจ้าของบ้านแต่ละคนหลายครั้งถ้าเราคิดแค่นี้มันก็จะจบก็มีเรื่องเงื่อนไขกับฟังก์ชันถ้าตอบคำถาม2อันได้ที่จะจบแต่ในมุมของผมเนี่ย renovation มันมีเสน่ห์มากกว่านั้นตรงที่ว่ามันเหมือนเป็นการเชื่อมโยงมันเป็นการร้อยเรียงเรื่องราวของเวลาฮะมันจะมีของเก่าที่บอกมันจะมีอดีตมันจะมีของที่มันเป็นอยู่วันนี้ก็คือของปัจจุบันแล้วมันจะมีอนาคตของชีวิตที่จะเข้าไปอยู่ในนั้นครับมันกลายเป็นสิ่งที่จะเติมเต็มโปรเจกต์ renovation ให้มีคุณค่าได้เนี่ยผมมองว่ามันคือเรื่องมันไม่ใช่แค่เรื่องเงื่อนไขไม่ใช่แค่เรื่องฟังก์ชันแต่มันต้องร้อยเรียงเวลาของอดีตปัจจุบันและเชื่อมโยงไปถึงอนาคตให้มันได้สมบูรณ์ครับก็อันนี้แหละคือที่เราพยายามทำกับโปรเจกต์เนี่ยเรื่องเงื่อนไขต่างๆแล้วก็ค่อยๆไปทีละเปราะแล้วสุดท้ายแล้วก็เอาสิ่งที่มันเป็นอยู่เดิมซึ่งโอเคบ้านหลังนี้มันอาจจะไม่เคยเป็นที่อยู่เดิมของเจ้าของบ้านแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยด้วยเงื่อนไขต่างๆในข้อแรกเนี่ยมันก็ทำให้เราต้องเก็บไว้อยู่แล้วทีนี้เราจะเก็บไว้ยังไงให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้ไปอยู่ในของเก่าของบ้านใครก็ไม่รู้ครับเทคนิคก็คือเรื่องพวกนี้แหละฮะก็คือว่าทำให้เสริมความหมายแล้วก็เสริมคุณค่าให้มันเสริมคุณค่าพวกนี้ให้ตัวคนที่จะมาอยู่อาศัยใหม่ได้รู้ด้วยเสริมเรื่องธรรมดาให้มันมีเรื่องราวนะครับเรื่องนี้เองจริงๆมันก็สามารถส่งต่อไปถึงรุ่นลูกได้ก็มันก็ยังดีกว่าบ้านที่มันไม่มีเรื่องราวเลยแต่ถ้าเราได้ที่ใหม่อย่างนั้นโอเคเราก็ว่ากันไปอย่างครับแล้วก็ยังเสริมความภาคภูมิใจของตัวบ้านหลังใหม่ให้ด้วยซึ่งมันก็สอดคล้องร้อยเรียงกันเป็นการเก็บทั้งอดีตการอยู่กับปัจจุบันตรงเนี้ยแล้วก็
แผนการใช้ชีวิตในอนาคตต่อไปของเจ้าของบ้านครับ ครับ มันก็เลยน่าจะออกมาเป็นคำตอบเนี่ยคำตอบเดียวเลยพอความเหตุและผลความหมายทุกอย่างมันร้อยเรียงกันเป็นเรื่องเดียวกันครับครับโอ้ฟังแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งนะที่เหมือนพี่รู้สึกว่าพอมีสถาปนิกที่เห็นคุณค่าของบริบทรอบข้างหรืองานเดิมและยังคงเลือกเก็บเอาไว้อยู่มันก็ทำให้คือบ้านตัวนี้มันมีความหมายมากยิ่งขึ้นนะใช่แล้วก็ในหลายๆครั้งที่หนึ่งพยายามจะบอกว่าจากจุดนี้เราเห็นเก่าเห็นใหม่หรืออย่างตรงนี้เห็นเก่าเห็นใหม่นะบันไดเห็นเก่าเห็นใหม่ห้องนอนเห็นเก่าเห็นใหม่พวกนี้มันก็ยิ่งรีมายเรื่องเดิมๆมากขึ้นถามว่าจริงๆบ้านเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับเครือญาตินี้มาก่อนทำไมยังต้องเก็บไว้ใช่ไหมเจอเจ้าของบ้านเป็นคนอาจจะบอกเด็กก็ได้แบบว่าเฮ้ยคุณทุบทิ้งหมดได้เลยเริ่มใหม่ได้เลยมันก็เป็นไปได้กับบางเงื่อนไขนะคือผมมองแต่ว่าที่เนี่ยมันยังไงต้องเก็บเพราะว่าเราไม่ได้มีงบประมาณทีเนี้ยจริงๆถ้าโอนเนอร์จะทุบทิ้งผมก็ไม่ได้ติดอะไรนี่ออกไหมแต่นี่ยังไงต้องเก็บแต่ทำไงก็ได้ให้เราเก็บแล้วมันรู้สึกว่ามันมีคุณค่ามากกว่าว่าก็เราไม่มีเงินเราเลยต้องเก็บนึกออกไหมคือมันกลายเป็นว่าเสริมว่าก็เรา appreciate กับมันเราก็เลยเก็บแล้วก็เหมาะสมกับงบประมาณทุกอย่างครับก็วันนี้น่าจะครบถ้วนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้าก็น่าจะได้ไปดูโปรเจกต์ใหม่ๆของหนึ่งอีกฮะยินดีนะปีนี้น่าจะอีกเยอะเยอะเลยนะโอเคครับดีไซน์ฟัน EP นี้จบแล้วนะครับเดี๋ยว EP หน้าก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับว่าผมจะพาไปดูที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง Channel กับธนาเวศด้วยนะครับไปนะครับ